ในการพูดกันถึงเรื่องการใช้จิตว่างให้เป็นประโยชน์ในครั้งที่สองนี้จะได้กล่าวโดยหัวข้อว่าจิตว่างนั้นมีประโยชน์อย่างไรซึ่งจะเป็นการช่วยให้เข้าใจในส่วนที่เป็นส่วนที่เรียกว่าประโยชน์นี้ก่อนจึงค่อยพูดกันโดยละเอียดก็ที่ว่าจะใช้มันอย่างไรข้อนี้ต้องทบทวนหัวข้อที่ได้กล่าวมาแล้วในครั้งที่แล้วมาว่าจิตว่างนั้นมันคืออย่างไรด้วยแม้จะยังไม่ละเอียดก็จะต้องเอามาตั้งไว้เป็นหัวข้อเพื่อรู้จักว่ามันเป็นอย่างไรจึงจะค่อยรู้ได้ง่ายว่ามันจะมีประโยชน์อย่างไรแล้วเราก็ได้กล่าวกันมามากคือละเอียดในข้อที่ว่ามันคืออะไรในเมื่อเราจะดูกันในแง่ที่มันเกี่ยวกับมนุษย์ก็เกี่ยวกับธรรมชาติที่เป็นอยู่เองหรือเป็นอยู่จริงกระทั่งได้บอกให้ทราบแล้วว่าเมื่อไรมันว่างเมื่อไรมันไม่ว่างและอย่างไรเรียกว่าว่างชั่วคราวอย่างไรเรียกว่าว่างเด็ดขาดพูดคราวเดียวให้จบทุกแง่ไม่ได้ก็ต้องแบ่งกันพูดคราวละแง่สองแง่มันต้องทบทวนถึงคำว่าว่างหรือว่างจากจิตว่างจากความคิดนึกผิดเดิมนาจความโง่ความไม่รู้มีความมั่นหมายอย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นตัวตนเป็นของตนอยู่ในขณะนั้นถ้าจะทำให้เป็นภาพที่หลับตาเห็นก็หมายความว่ามันกำลังปั่นป่วนที่สุดหรือมืดดำที่สุดเร่าร้อนที่สุดไม่ว่างคือไม่ใสไม่กระจ่างตามปกติหรือถ้าจะเทียบกับวัตถุให้ออกมาอีกข้างนอกก็ใช่กับว่าเหมือนกับเมื่อมันไม่เมื่อมือมันจับอะไรอยู่มือมันไม่ว่างนั่นเราจะต้องเข้าใจคำว่าจับฉวยนั่นนะอยู่มันทำให้ไม่ว่างถ้ามือว่างก็คือมือไม่จับฉวยอะไรถ้ามือมันต้องจับฉวยอะไรหรือมันดึงออกไม่ได้เพราะมันติดอยู่กับอะไรนี่ก็เรียกว่ามือมันไม่ว่างนั่นคำว่าไม่ว่างก็หมายถึงจับฉวยอยู่จิตนี่เหมือนกันถ้ามันไปจับฉวยอะไรอยู่มันก็เรียกว่ามันไม่ว่างที่การจับฉวยนี้ก็คือด้วยความโง่ด้วยความเข้าใจผิดด้วยความสำคัญผิดว่าตัวกูของกูนั่นเองความเป็นอย่างนั้นเรียกว่าความจับฉวยทางจิตซึ่งไม่มีตัวมีตนแต่ก็ใช้คำอย่างเดียวกันว่าเหมือนกับมันมีตัวมีตนเป็นเนื้อเป็นหนังเกี่ยวกับข้อนี้ก็อยากจะให้ทราบไว้ด้วยเลยภาษาธรรมะที่เกี่ยวกับจิตใจซึ่งไม่มีดุ้นมีก้อนมีเนื้อมีหนังเนี่ยเขาก็ใช้ภาษาของวัตถุจึงเป็นดุ้นเป็นก้อนเป็นเนื้อเป็นหนังทั้งนั้นเพราะมนุษย์ไม่อาจจะเข้าใจภาษาที่ตัวไม่เคยพูดมาก่อนได้จึงต้องเอาภาษาที่พูดกันอยู่ก่อนมาพูดแต่ความหมายก็เปลี่ยนไปบ้างตามเรื่องของเรื่องจิตใจเช่นว่าจิตจับฉวยจิตยึดมั่นอะไร
ก็ภาษามือวัตถุเช่นมือจับแต่แล้วก็มันจับด้วยวิธีของจิตซึ่งเรียกว่ากิเลสเข้าไปจับด้วยกิเลสนี้ก็เรียกว่าอุปาทานแปลว่าเข้าไปถือเอาจิตเข้าไปถือเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งในฐานะเป็นตัวตนบ้างเป็นของตนบ้างในเรื่องที่เอาภาษาวัตถุหรือภาษาชาวบ้านไปพูดในภาษาธรรมะชั้นลึกที่ไม่มีตัวตนเห็นชัดมากมายเหลือเกินไปสังเกตดูเองเป็นคำว่านิพพานนี่แปลว่าเย็นอย่างที่เราเย็นสบายนั่นคือไปอย่างนิพพานเย็นในทางวิญญาณทางจิตที่เย็นเพราะไม่มีกิเลสก็เย็นเพราะอาบน้ำเป็นต้นไปเช้าในเรื่องของความไม่มีกิเลสมันก็เย็นเพราะมันไม่ร้อนขอให้สังเกตข้อนี้ไว้จะเข้าใจธรรมะเร็วขึ้นไม่ว่าใครเช่นเอาถนนหรือทางเดินเนี่ยเอาไปใช้เป็นทางเดินของจิตก็ใช้คำเดิมว่าถนนทางเดินคือคำว่ามรรคแปลว่าหนทางหรือมันคาแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นทางเดินของจิตคือจิตจะไต่ตามลำดับสูงขึ้นเดี๋ยวนี้เรื่องธรรมะก็คือเรื่องที่จะทำจิตให้มันสูงขึ้นเดี๋ยวนี้เรามาสนใจกันถึงเรื่องจิตชนิดที่ว่างคือไม่ได้จับช่วยอะไรอยู่แล้วก็ในครั้งที่แล้วมาก็บอกให้ทราบแล้วว่าจะรู้จักสิ่งนี้จากคำพูดไม่ได้หรือจากการอ่านหนังสือก็ไม่ได้มันจะเขียนคำว่าจิตว่างจิตอย่างนั้นอย่างนี้สักกี่หน้ากระดาษมันก็ไม่ทำให้รู้ได้แต่ถ้าพอจิตมันว่างมันโดยเหตุใดเหตุหนึ่งแม้ตามธรรมชาติเราก็สังเกตดูทีว่าอ้าวนี่ทำไมไม่มีอะไรที่เป็นความรู้สึกหนักหรือร้อนหรือสนองนั้นก็เลยรู้จักจิตว่างขึ้นมาก็ว่างในภาษานี้โดยเฉพาะไม่ใช่ว่าภาษาวัตถุที่นี่ก็อยากจะรู้ประโยชน์ของจิตว่างให้ชัดยิ่งขึ้นไปคำว่าประโยชน์นี่น่าหัวเหมือนกันที่จริงก็เป็นเรื่องนอกเรื่องแต่ก็อยากจะบอกให้ทราบที่มันควรจะทราบไว้ด้วยเหมือนกันคำว่าประโยชน์นั่นถ้าว่าตามภาษาธรรมะแท้ๆนั่นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจคือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์เป็นเครื่องผูกพันเป็นที่ตั้งแห่งความรักแต่เดี๋ยวนี้เราก็ชอบประโยชน์กันทุกคนอยากได้ประโยชน์อยากมีประโยชน์ที่จริงประโยชน์นั้นมันเป็นเครื่องผูกพันให้ติดอยู่ให้รักอยู่ให้หลงอยู่เป็นความยึดมั่นชนิดหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าอย่างละเอียดที่สุดโยชนะเนี่ยประกอบหรือติดอยู่ปะก็แปลว่าทั่วถึงประโยชน์ก็คือว่ามันกำลังติดอกติดใจฝังจิตฝังใจอยู่ด้วยความพออกพอใจอย่างยิ่งนั่นเรียกว่าประโยชน์ถ้าคนธรรมดาก็ต้องชอบใครๆก็ชอบประโยชน์คนธรรมดาจะเทียบกันได้ง่ายๆกับความรักเรียกว่าความรักคนธรรมดาก็ชอบความรักไม่เห็นว่าร้อนไม่เห็นว่าทำให้ตาบอดหรือไม่เห็นอะไรหมดชอบความรักไม่เห็นว่าไอ้นี่มันทำให้โง่แต่ว่าคนที่
ไม่ใช่ธรรมดาหรือว่าเมื่อมันมีใจคอปกติเหมือนพระอริยเจ้าก็เห็นในความรักนี่มันเป็นเรื่องยุ่งเป็นเรื่องบ้าล้างเป็นเรื่องร้อนเป็นเรื่องวุ่นวายเป็นเรื่องทำให้โง่นี่ก็พอจะเข้าใจกันได้มันเป็นเรื่องที่มักจะเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วที่ส่วนคำว่าประโยชน์มันก็เหมือนกันอีกถ้าเราไปมองในแง่หนึ่งมันก็เหมือนความรักที่คนหนุ่มสาวจะต้องชอบแต่จะมองโดยแง่ที่ลึกกว่านั้นคืออย่างที่พระอริยเจ้าท่านมองสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์นั้นก็คือเครื่องผูกพันในลำบากถ้าเราติดอยู่ที่ประโยชน์จิตไม่ว่างถ้าเรารักอยู่ที่ประโยชน์ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราไม่อาจจะมีจิตว่างเพราะว่าประโยชน์นั่นแหละครอบงำจิตพวกผูกพันจิตเราเป็นที่ตั้งความยึดถือทำจิตไม่เป็นอิสระเมื่อพูดถึงประโยชน์อย่างนี้มันก็จะดีแต่สำหรับกับคนที่ยังยึดถืออยู่ยังชอบอะไรอย่างนี้อยู่เช่นเดียวความรักมันจะดีมีความหมายเพราะคนธรรมดาที่ชอบรสของความรักแต่ผู้ที่มีจิตใจนั่นสูงไปแล้วมันก็ทันหัวมันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญที่เดี๋ยวนี้เรากำลังมาพูดกันว่าประโยชน์ของจิตว่างมันก็รู้ใช่ไหมไอ้ความประโยชน์ในกรณีอย่างนี้มันมีความหมายไกลไปอีกคือหมายถึงผลดีที่จะทำให้ไม่มีความทุกข์คำอื่นๆที่คล้ายกันก็มีมากเช่นคำว่าประสงค์ก็เหมือนกันเราจะคล้องเกี่ยวความประสงค์ก็ทำให้ลำบากไม่ประสงค์จะไม่ลำบากนี่เอาความหมายอันใหม่ของคำว่าประโยชน์คือที่มันจะเป็นเครื่องเกื้อกูลเป็นความสุขอย่าลืมว่าหัวข้อเรามีว่าจิตว่างมีประโยชน์อย่างไรตามธรรมดาสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือถูกกับเรื่องของความต้องการของกิเลสแต่ถ้าชั้นสูงสุดประโยชน์สูงสุดก็คืออยู่เหนือกิเลสไม่มีกิเลสที่จะต้องการอะไรท่านประโยชน์ในระดับนี้ก็คืออยู่เหนือประโยชน์ที่จะพูดกันไปตามธรรมดาก่อนคนธรรมดาเนี่ยต้องการจะอยู่ในโลกอย่างที่มีความสงบสุขผาสุขนี่ไม่ต้องอธิบายใครก็เข้าใจได้ที่นี่ก็มีปัญหาเลื่อนกันไปว่าทำอย่างไรจึงจะมีความผาสุขเนี่ยตอนนี้จะเกิดแตกแยกกันเป็นหลายทิศหลายทางต้องเข้าใจความผาสุกหรือเป็นสุขต่างกันไอ้เด็กมันต้องการอย่างวัยรุ่นต้องการอย่างพ่อบ้านแม่เรือนต้องการอย่างคนแก่ต้องการอย่างนี่มันก็แสดงอยู่แล้วมันแทนกันไม่ได้เป็นไอ้ที่เด็กๆเขาชอบคนแก่เขาชอบนี่มันแทนกันไม่ได้คือมันสั่นหัวทั้งนั้นที่จะมีจิตที่เป็นสุขอย่างไรก็เลยเกิดขึ้นเป็นชั้นๆจนในที่สุดจะพบอย่างที่ว่ามาแล้วว่าไอ้พวกหนึ่งจะชอบจิตวุ่นแล้วก็เป็นสุขพอใจไอ้พวกหนึ่งต่างหากจึงจะว่าจิตว่างที่จะเป็นสุขพอใจก็เลยเกิดเป็นสองสุขขึ้นมาคือสุขร้อนกับสุขเย็นวิธีหนึ่งว่าสุขเพราะวุ่นกับสุขที่ว่างถ้าเข้าใจไอ้คำตรงกันข้ามสองคู่นี่เป็นตัวอย่างได้ดีก็จะเข้าใจง่าย
สุขร้อนก็สะกดนี่คนชอบมากที่สุดไอ้สุข แท้จริงก็สะกดตัวเย็นนั่นไม่ค่อยมีใครสนใจกันนักไปดูให้ดีเงื่อนไว้แต่มันร้อนจนเอื้อมมันจึงจะมาหาเย็นที่เมื่อกิเลสเกิดขึ้นมาต้องการกามารมณ์ระหว่างเพศไม่ยอมหยุดพักใครจะชวนหยุดพักไม่เอาจะให้พอไปบริโภคกามารมณ์อะไรกันถึงที่สุดแล้วอยากจะหยุดพักแล้วอยากจะอยู่เฉยๆอยากจะอยู่ว่างๆแต่อย่างน้อยก็เป็นความพักผ่อนสุขร้อนกับสุขเย็นมันก็สลับกันอยู่อย่างนี้นี่ก็ไม่ต้องอ่านจากหนังสือไปเอาจากความรู้สึกแท้จริงที่เราเองก็จะต้องเคยผ่านหรือคนอื่นก็มีอยู่ทั่วไปที่นี่คู่หลังก็มันก็อย่างเดียวกันเรื่องเดียวกันสุขเพราะได้วุ่นกับสุขเพราะได้ว่างเมื่อเราเล่นฟุตบอลหรือเมื่อเราทำอะไรอย่างที่มันวุ่นไปหมดเหงื่อแตกไหลไขย้อยมันก็ยังพอใจสุขสนุกสนานพอใจหรือแม้ที่สุดแต่ทำงานหนักเนี่ยบางทีมันก็สนุกสนานและพอใจสนุกสนานเป็นงานหนักไม่รู้สึกว่าหนักได้ระยะหนึ่งก็อยากจะหยุดอยากจะพักอยากจะว่างไอ้พวกที่สุขเพราะที่เป็นที่สุขแต่เป็นเพื่อร้อนแต่เป็นไปเพื่อความร้อนหรือความวุ่นนั่นน่ะมันกำลังยึดถืออะไรอย่างนึงที่ถ้าหยุดแล้วว่างแล้วก็เรียกว่ามันว่างความยึดถือนี่เป็นหลักอันใหญ่ๆที่เราจะต้องสังเกตดูให้ดีถ้าเราต้องการประโยชน์ชนิดไหนประโยชน์ชนิดที่ผูกพันรักเข้ามาอย่างหาความสงบไม่ได้ก็เป็นประโยชน์เรียกประโยชน์ธรรมดาสามัญในโลกนี้ประโยชน์สูงสุดก็คือว่าหลุดจากประโยชน์เหล่านั้นคล้ายๆกับว่าไม่ได้มีอะไรไม่ได้ต้องการอะไรนี่ก็ลองคิดดูไปถึงคำว่าดีที่เรียกว่าดีชนิดไหนดีบางอย่างทนไม่ไหวแต่ที่คนก็ว่าจะดีกันนี่มันเป็นดีชนิดที่ทนไม่ไหวหรือยุ่งต้องเนื้อยุ่งนั่นจึงจะเรียกว่าดีจริงแต่ก็ไม่มีใครเรียกว่าดีนี่เรียนธรรมะต้องเรียนจากไอ้เรื่องจริงจากความรู้สึกจริงๆอย่างนี้แล้วก็ดูเดี๋ยวนี้เรากำลังจะพูดกันถึงประโยชน์ของความว่างหรือจิตว่างมันเป็นประโยชน์ชนิดไหนถ้าตามเรื่องของความว่างหรือสุญญตานี่แล้วมันก็ไม่ควรจะใช้คำว่าประโยชน์แต่เราต้องใช้ว่าคำว่าประโยชน์ท่านก็ให้ถือความหมายคำว่าประโยชน์นี่คือประโยชน์ชั้นสูงประโยชน์ที่เหนือประโยชน์ธรรมดาสามัญทั่วไปทีนี้ก็มาถึงข้อเท็จจริงอีกอันหนึ่งว่าธรรมะหลักธรรมะในพุทธศาสนาซึ่งมุ่งหมายไปสู่นิพพานสูงสุดโดยเฉพาะนั้นมันกลับมาใช้ได้แม้กับเรื่องของคนในโลกคนธรรมดาสามัญเนี่ยเราจึงมีหนทางที่มองเห็นประโยชน์ของหลักธรรมะชั้นสูงได้หลายแง่หลายมุมเป็นการปฏิบัติเพื่อไปนิพพานจะมาปฏิบัติเพื่อเย็นในสงบหรือว่าเป็นสุขอยู่ในโลกนี้อย่างโลกนี้ก็ได้
แม้ที่สุดแต่จะมาสร้างความสงบสุขอย่างชาวบ้านทำมาหากินไปตามเรื่องตามราวเป็นชาวสวนชาวนานี่ก็ยังได้นะหลักเกณฑ์อันนั้นเป็นเรื่องจิตว่างหรือความว่างความไม่ยึดมั่นถือมั่นตัวตนนี่ก็เอามาใช้กับคนธรรมดาสามัญก็ยังได้ถ้าเข้าใจให้ถูกต้องมีคนเคยค้านเคยเถียงเรื่องจิตว่างกันมากมายหลายแง่หลายมุมเช่นว่าถ้าจิตว่างถ้ามันอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้เป็นต้นจะหาเงินด้วยจะมีจิตว่างด้วยอย่างนี้ทำไม่ได้ไม่ยอมเชื่อเด็ดขาดนั่นก็เพราะเข้าใจคำว่าความว่างหรือจิตว่างมันผิดเป็นความหมายอันหนึ่งเป็นเรื่องไม่จริงหรือเป็นไปไม่ได้หรือเป็นเรื่องอันธพาลเราเลยตั้งชื่อให้ชื่อหนึ่งเรียกว่าจิตว่างอันธพาลถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ใช่เรื่องจิตว่างจริงแล้วก็มาทำเป็นประโยชน์อย่างนี้ไม่ได้จริงถ้าเป็นเรื่องจิตว่างจริงถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของเรื่องนี้แล้วก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้แม้แก่คนที่เป็นชาวบ้านธรรมดาสามัญในชั้นแรกนี่อยากจะอ้างหลักในพระคัมภีร์ในพระพุทธภาษิตไว้ก่อนแล้วจึงค่อยเชื่อเห็นว่ามันจริงตามพระพุทธภาษิตนั้นอย่างไรคือมีคฤหัสถ์พวกหนึ่งไปทูลถามพระพุทธเจ้าขอให้ทรงแสดงธรรมเรื่องที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลที่สุดแก่พวกเขาซึ่งเป็นคฤหัสถ์มีบุตรภรรยาสามีอยู่ด้วยการแสวงหาความสุขอย่างบ้านเรือนยังรูปไล่ด้วยของหอมยังสนุกสนานจนเฮฮาขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรมที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งตลอดกาลนานพระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องสุญญตามีบาลีว่าเยเตสุตตันตาสุตตันตะทั้งหลายเหล่าใดตถาคตภาสิตาอันตถาคตได้ประกาศไว้แล้วคัมภีราเป็นเรื่องลึกซึ้งคัมภีรัตถามีความหมายอันลึกซึ้งสุญญตาปฏิสังยุตตาเนื่องเฉพาะอยู่ด้วยสุญญตาคือความว่างนั่นแหละเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลนานนี่ขอให้จับเอาใจความของเรื่องในชั้นแรกนี้ให้ได้ทีก่อนว่าเพราะเขาไปคฤหัสถ์ไปทูลขอเรื่องที่มีประโยชน์สูงสุดตลอดกาลนานทรงตรัสเรื่องสุญญตาคือความว่างแต่เฉพาะในกรณีชุดคฤหัสถ์ชุดนี้เขาก็ทูลแย้งกันว่าสูงเกินไปนี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าอย่างนั้นก็เรื่ององค์แห่งความเป็นผู้ถึงกระแสหรือว่าเป็นท่อทานแห่งบุญ4ประการคือมั่นคงในพระพุทธมั่นคงในพระธรรมมั่นคงในพระสงฆ์แล้วก็มีศีลหาที่ติไม่ได้อย่างนี้สิพวกชาวบ้านว่าอ้าวนี่ปฏิบัติอยู่แล้วนี่ปฏิบัติอยู่แล้วก็แปลว่าเรื่องมันตีกันอยู่อย่างนี้ถ้าว่าอย่างนั้นปฏิบัติอยู่แล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นที่จะเลือกนอกจากสูงขึ้นไปเป็นเรื่องสุญญตาแต่ข้อความในพระสูตรนั้นไม่ได้กล่าวต่อไปว่าจะต่อรองกันว่าอย่างไรต่อไปอีกแต่เรื่องสำคัญของเรามีอยู่ที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านเสนอเรื่องสุญญตา
แก่คฤหัสถ์ไม่ควรจะถือว่าข้อความนี้ผิดหรือข้อความนี้ไม่จริงของคนของปลอมอย่าไม่ต้องถืออย่างนั้นฟังไปก่อนคือมันมีอยู่ในพระบาลีจริงอย่างนั้นอย่างที่เอามาข่าวนี้ก็ลองคิดดูว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรพระบาลีมีคำที่น่าสนใจอยู่บางคำอย่างเยเตสุตตันตาสุตตันตะทั้งหลายเหล่าใดมุ่งตรงไปยังสุญญตาไปสังยุตตาที่หนึ่งเฉพาะแต่สุญญตานั่นเป็นคำที่ตถาคตกล่าวลึกซึ้งเหนือโลกโลกุตระเหนือโลกมีคำสุตตันตานี่ความหมายก็ออกจะสลัวกำกวมอยู่บ้างแต่ที่ก็ดูดีเราจะเห็นว่ามันหมายถึงยอดสุดของระเบียบปฏิบัติสุตตะนั่นแปลว่าระเบียบหรือสูตรที่เราเรียกว่าพระสูตรหรือสูตรนี่คำนี้ถ้าธรรมดาก็แปลว่าระเบียบหรือแนวหรือบรรทัดหรือเส้นบรรทัดที่อันตะเรายอดสุดสุดอันตะก็สุตตะอันตะนั่นเองสุตตะอันตะสุดอันตะก็คือยอดสุดของระเบียบปฏิบัตินี่ก็น่าสนใจอยู่แล้วที่ว่าระเบียบปฏิบัติมีมากมายหลายพันหลายหมื่นหรือว่า84,000ก็ได้แต่ยอดสุดของมันอยู่ที่นี่อยู่ที่เรื่องสุญญตาอยากจะแนะให้สังเกตสำหรับผู้ที่เป็นนักศึกษาโดยเฉพาะทางภาษานิดหน่อยว่าได้สังเกตดูในพระบาลีแล้วมันพบคำว่าสุตตันตานี่บ่อยที่สุดไม่มีจะเล็งถึงการปฏิบัติหรือระเบียบของการปฏิบัติในชั้นสูงสุดแปลว่าที่สุดหรือยอดสุดของสูตรของระเบียบก็เลยนึกออกไปนอกวงไปถึงคำอีกคำหนึ่งของฝ่ายอื่นเขาเป็นฝ่ายพราหมณ์มันมีคำว่าเวดันตะลักษณะเหมือนกันเลยเวดะนี่เวทะนะเวทะแปลว่าความรู้อันตะก็ที่สุดเวทันตะก็แปลว่าไอ้ที่สุดหรือสูงสุดของความรู้อันที่เรียกว่าเวดันตะนี่ก็เรื่องปฏิบัติเพื่อให้ออกไปนอกโลกให้หลุดพ้นออกไปอยู่กับพระเจ้าพระพรหมนี่เวดันตะทำให้นึกมาในทางที่ว่ามันเล็งเหมือนกันคือยอดสุดของระเบียบปฏิบัติหรือของความรู้ก็ตามของศาสนาแต่ละศาสนาก็มีอยู่ส่วนของพุทธศาสนาเรานี่ก็ใช้คำว่าสุตตันตะยอดสุดของสุตตะคือระเบียบปฏิบัติก็เป็นอันว่าได้ความว่าไอ้เรื่องสุญญตานี่เป็นเรื่องสูงสุดไม่มีอะไรสูงสุดไปกว่าเรื่องสุญญตาแล้วก็จริงก็หมายถึงนิพพานนี่เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าท่านย้ำในความสำคัญของมันด้วยคำว่าตถาคตัปปเวทิตาที่ตถาคตประกาศไว้ทำไมเขาเรื่องอื่นตถาคตไม่พูดนี่คัมภีราลึกซึ้งคัมภีรัตถามีความหมายลึกซึ้งโลกุตระเหนือโลกขึ้นไปคำว่าโลกในกรณีอย่างนี้ก็หมายถึงระดับธรรมดาที่มีความทุกข์คือมีกิเลสแล้วก็มีความทุกข์นี่เรียกว่าโลกถ้าเหนือโลกก็มองอยู่เหนือกิเลสเหนือความทุกข์เรื่องสุญญตานี่มันเป็นเรื่องเหนือกิเลสเหนือความทุกข์นั่นก็ทะลุถึงเข้าก็คือนิพพานแล้วก็สรุปประโยชน์ของสุญญตาของจิตว่างไม่ได้เป็นว่านิพพานประโยชน์
ของสุญญตาของจิตว่างก็คือว่าทำให้ได้อยู่ด้วยความรู้สึกที่เรียกว่านิพพานอย่างนี้ก่อนนี่เป็นข้อแรกนะแล้วก็จะเป็นข้อแรกสำหรับเป็นความมุ่งหมายโดยเฉพาะของเรื่องนี้ที่ข้อปลีกย่อยข้อใบตะเล็ดซึ่งจะพาย่อยออกไปนั่นมันยังมีอีกทีนี้เราไปรู้จักประโยชน์ของจิตว่างนี่ให้ตรงจุดให้ถึงที่สุดของเรื่องราวนี้ซะก่อนที่เมื่อคืนก่อนนี้ก็ได้พูดแล้วว่าจิตว่างนั่นคือจิตไม่ไปยึดโดยความโง่เขลาในสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนของตนก็ไม่เกิดกิเลสอันใดได้ก็เลยเย็นเป็นนิพพานเย็นเป็นนิพพานแท้จริงตามหลักแห่งพุทธศาสนาไอ้เย็นธรรมดาไอ้ไฟเย็นลงฐานไฟเย็นลงนี่ก็เข้าใจคำว่านิพพานไม่ใช่คำว่าวัตถุหรือว่าเย็นของไอ้สัตว์เดรัจฉานที่ฝึกดีแล้วนี่ก็เรียกว่านิพพานเหมือนกันอย่างนั้นก็เรื่องวัตถุเรื่องสัตว์ที่เย็นเพราะเข้าสมาธิจิตเย็นนี่ก็เรียกว่านิพพานเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ใช่มันเป็นระดับที่ต่ำอยู่ก็ชั่วคราวด้วยมันต้องมาถึงที่มันหมดกิเลสอยู่เนื้อความบีบคั้นของสิ่งใดๆนี่ไม่ยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนของตนแล้วกิเลสเกิดไม่ได้นี่คือเย็นในความหมายนี้คือนิพพานในระดับนี้แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีแยกออกไปได้ว่าชั่วคราวก็ได้ตลอดไปก็ได้ถ้าตลอดไปก็เรียกว่าเย็นจริงเป็นพระอรหันต์เลยถ้าชั่วคราวมันก็ยังไม่เป็นพระอรหันต์หรือแม้ที่สุดแต่คนธรรมดาบางคนนี่มันก็ยังเย็นชั่วคราวเป็นคราวๆเหมือนกันเวลาที่เรารู้สึกเย็นใจที่สุดไม่มีกิเลสรบกวนเลยนั่นแหละตัวอย่างของนิพพานให้คอยสังเกตดูดีๆจะเข้าใจธรรมะถ้าสักคราวในข้อนี้ไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้จากของจริงมันยากเหลือเกินนะที่จะเข้าใจธรรมะได้งั้นคนโง่คนอวดดีต้องเป็นฟุ้งไม่มีทางจะเข้าใจธรรมะแม้เป็นพระเป็นเณรแม้จะอยู่ที่วัดนี้เพราะมันอวดดีมันไม่สนใจเวลาที่จิตใจมันเปลี่ยนไปในลักษณะต่างๆก็ทั้งเปลี่ยนไปอยู่ในความสงบเย็นเป็นตัวอย่างของนิพพานมันก็ไม่สนใจมันไปอร่อยไปสนุกกันอยู่แต่เมื่อมันมีกิเลสได้โกรธได้เกลียดได้ทะเลาะกันอย่างนี้เป็นต้นที่บ้านก็เหมือนกันที่วัดก็เหมือนกันงั้นระหว่างที่อยู่ที่นี่พยายามจับฉวยความรู้สึกอันนี้เช่นมานั่งอยู่ตรงนี้มันเกิดความเย็นใจขึ้นมารู้สึกเป็นสุขสบายบอกให้ถูกขึ้นมาก็รีบสนใจให้มากก็นั่นเป็นชนวนจุดตั้งต้นที่จะเข้าใจธรรมะนี้อย่าควนเสเฮฮาเฉลิดเปิดเผลิงไปด้วยความไม่รู้เท่าถึงการที่จะไปดูนั่นดูนี่ที่นั่นที่นี่ก็ดีก็มีประโยชน์ไม่น้อยแต่ที่มีประโยชน์ที่สุดนั่นคือว่าให้สังเกตจิตถ้าหากว่ามันเกิดความวุ่นขึ้นมาหรือถ้ามันเกิดความว่างไปบางขณะให้สังเกตข้อนี้เรามักจะอวดว่าตรงนี้ตรงหินโค้งเป็นที่สำหรับคนที่เข้ามาถึงแล้วก็เย็นเข้าไปถึงจิตใจเพราะว่ามันว่างจากความหมายมั่นเป็นตัวกูของกูไปชั่วคราวลืมกันทั้งว่ากูมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็ลืมไป
ถ้าถึงขนาดนี้จิตมันเย็นพยายามที่จะจับช่วยความรู้สึกเย็นชนิดนี้ให้ได้จะเข้าใจคำว่าจิตว่างจากความรบกวนของความยึดมั่นถือมั่นทีนี้เราก็จะได้ดูต่อไปว่าแม้แต่ว่างชั่วคราวอย่างนี้มันก็ยังน่าสนใจถ้ามันว่างนานไปกว่านี้นานกว่านี้ก็น่าสนใจหรือว่างยิ่งขึ้นกว่านี้ว่างถึงที่สุดก็ยิ่งน่าสนใจถ้าว่างถึงที่สุดก็เป็นพระอรหันต์ถ้ายังไม่ถึงที่สุดมันก็เป็นพระอริยเจ้ารองลงมาถ้ามันว่างอย่างที่เรียกว่าตามบุญตามกรรมอันนี้ก็เหมือนกับชาวบ้านธรรมดาสามัญทั่วไปคนชาวบ้านธรรมดาอะไรบางเวลามันก็มีจิตที่ไม่มีกิเลสรบกวนเพราะว่าคนเรานี่ทำเป็นกิเลสทั้ง24 ชั่วโมงแล้วมันก็วิกลจริตเป็นโรคเส้นประสาทหรือเป็นบ้าหรือตายเลยก็มีว่างในเพียงระดับใดระดับหนึ่งแล้วก็เป็นครั้งคราวเป็นเวลานั่นแหละอันนั้นมันหล่อเลี้ยงอยู่ได้ไม่ให้เป็นบ้าให้เป็นโรคเป็นประสาทนั่นคุณจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นถ้านึกถึงความหมายของคำว่าพักผ่อนถ้าลองไม่มีการพักผ่อนเป็นอย่างไรนี่รู้ได้เองจะเป็นเรื่องพักผ่อนของร่างกายหรือของระบบประสาทหรือของจิตโดยตรงก็ตามมันมีประโยชน์เพื่อจะให้เกิดความปกติถ้าเราไปเล่นกีฬาเหนื่อยเราก็ต้องการพักผ่อนเราทำงานเหนื่อยเราก็ต้องการพักผ่อนแม้แต่ว่าเรากินเข้าไปให้อร่อยนี่นะคือเราต้องหยุดและพักผ่อนไม่งั้นมันก็ตายจะบริโภคกามอารมณ์ทางเพศทางกระทำถ้าไม่มีหยุดคือไม่มีพักผ่อนมันก็ตายเหมือนกันให้ความที่ต้องหยุดต้องว่างต้องพักผ่อนนั้นเป็นกฎของธรรมชาติอยู่ไปเรียนรู้เรื่องไบโอโลจีเรื่องอะไรมากขึ้นก็จะรู้ได้ว่าความพักผ่อนนั้นมันเป็นอย่างไรจำเป็นอย่างไรมันต้องคู่กันมากับการทำงานนะเช่นต้นไม้บางคืนกลางคืนก็พักผ่อนกลางวันก็ทำงานได้แสงแดดย่อยอาหารสัตว์เดรัจฉานเวลาก็พักผ่อนมนุษย์ก็พักผ่อนแต่การพักผ่อนอย่างนี้มันทางฟิสิกส์อย่างเดียวไม่ลึกซึ้งไม่สูงสุดต้องเลยไปถึงเรื่องทางจิตทางวิญญาณที่จะทางเมนตัลบ้างทางสปิริตวลสูงสุดถ้าเราไม่พักผ่อนทางฟิสิกส์คือทางกายเช่นไม่นอนเป็นต้นมันก็ตายเป็นบ้าตายเราคิดเรื่อยไม่หยุดคิดทางเมนตัลมันไม่หยุดมันก็เป็นบ้าถ้าว่าทางสติปัญญามันเป็นไปในทางที่ให้จับช่วยอะไรอยู่เรื่อยวางไม่ได้ก็มันไม่มีการพักผ่อนสติปัญญามันก็เสียหมดเรียกว่าไม่พักผ่อนอย่างสูงสุดมีความยึดมั่นถือมั่นของคนธรรมดาที่ไม่เป็นบ้าจะมาคิดในเรื่องยึดถือเรื่อยก็หาความสุขไม่ได้นี่ความหมายคำว่าพักผ่อนไม่ใช่ของเล็กน้อยแม้แต่เด็กๆมันต้องมีการพักผ่อนมันต้องนอนในโรงเรียนมันก็ต้องหยุดพัก15 นาทีอย่างน้อยนี่เป็นระยะไปแต่นั่นไม่ใช่พักผ่อนทางจิตทางวิญญาณที่แท้จริงนะครับถ้าพักผ่อนทางจิตทางวิญญาณที่แท้จริงเราเรียกว่าอันนี้สุญญตาความว่างคือการที่จิตไม่ได้ไปติดอยู่ในอะไรหรือว่าจิตมันว่างเรียกว่าความพักผ่อน
พักผ่อนอย่างนี้ก็คือความสุขอย่างยิ่งในชั้นนิพพานทีนี้ก็มองเอาเองสิว่าให้โดยหลักแท้จริงมันไปไกลถึงอย่างนั้นสูงสุดถึงอย่างนั้นแล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ในชั้นสูงสุดนี้คือถ้าชั้นที่ไม่สูงสุดนะที่มันต่ำลงมาก็หลักเกณฑ์เดียวกันท่านจึงอยากจะพูดว่าไอ้หลักธรรมะชั้นสูงสุดเพื่อไปนิพพานนั้นมันก็เอามาใช้กับชาวบ้านได้โดยหลักหรือความหมายตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติก็ที่เห็นง่ายที่สุดเห็นชัดที่สุดก็เช่นว่าความเห็นแก่ตัวคำนี้ย้ำแล้วย้ำอีกขอให้จำไว้ด้วยความเห็นแก่ตัวนี่เป็นอันตรายตั้งระดับสูงสุดข้าศึกของนิพพานลงมาจนถึงเป็นข้าศึกของคนธรรมดาสามัญของสังคมที่จะอยู่กันอย่างเป็นผาสุกถ้าไม่เห็นแก่ตัวมันก็มีผลดีตั้งแต่สูงสุดนู้นมาจนถึงต่ำสุดพระอรหันต์นั่นคือผู้ที่ไม่เห็นแก่ตัวเพราะมันหมดความรู้สึกว่าตัวโดยสิ้นเชิงท่านจึงไม่อาจจะเห็นแก่ตัวความไม่เห็นแก่ตัวนั้นเป็นพระอรหันต์ทำให้เป็นพระอรหันต์ให้บรรลุนิพพานที่ก็ต่ำลงมาก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวมาตามเรื่องกระทั่งมาในระดับบ้านเมืองเรื่องโลกอย่างนี้เราก็ต้องการความไม่เห็นแก่ตัวคนที่เห็นแก่ตัวมันก็เอาเปรียบผู้อื่นมันเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันเพราะเรื่องความเห็นแก่ตัวนั้นความเห็นแก่ตัวทำให้โลภความเห็นแก่ตัวทำให้โกรธความเห็นแก่ตัวทำให้หลงนี่เป็นหลักใหญ่อยู่3 ข้อนี่ความเห็นแก่ตัวก็ทำให้ฆ่าเขาทำปาณาติบาตแบบฆ่าเขาหรือลักทรัพย์เขาหรือว่าประทุษร้ายของรักของเขาหรือพูดเท็จหรือมากที่สุดแต่ทำลายสติปัญญาของตัวด้วยการดื่มน้ำเมาดื่มสุราเมรัยของเมานี่มันก็เป็นเรื่องความเห็นแก่ตัวชั้นโง่เขลาที่สุดจะไปกินในของนั่นก็ไปทำให้เสียความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่อยากให้ทุกคนสนใจเข้าใจกันได้ว่ารกรากของความชั่วนั้นไปรวมอยู่ที่ความเห็นแก่ตัวความชั่วทั้งหลายมีรกรากมาจากความเห็นแก่ตัวนี่ในระดับต่ำๆธรรมดาสามัญส่วนบุคคลก็ดีส่วนสังคมหมู่มนุษย์นี่ก็ดีความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดความเป็นทุกข์ในความเห็นแก่ตัวนั่นคือจิตที่วุ่นวายนั่นจิตที่ยึดมั่นไม่มีความว่างจิตเมื่อใดเกิดเห็นแก่ตัวเมื่อนั้นก็คือจิตวุ่นทันทีไม่ได้ไปทำอะไรใครสักทีมันก็เป็นทุกข์แล้วเพราะมันจะคิดชั่วนะคนเห็นแก่ตัวยังไม่ได้ไปทำใครเดือดร้อนทีมันก็เริ่มทำตัวเองให้เดือดร้อนทันทีความโลภความโกรธความหลงอะไรก็ตามยังไม่ได้ไปทำอะไรใครมันก็ทำอันตรายตัวเองไปก่อนทันทีเลยการเห็นแก่ตัวมันทำอันตรายบุคคลนั้นแล้วต่อไปก็ทำลายบุคคลอื่นทำลายคู่แข่งขันทำลายกันไปตามด้วยโลกนี้มันเดือดร้อนเพราะความเห็นแก่ตัวส่วนบุคคลก็ดีส่วนสังคมก็ดีเรื่องที่จะไปบรรลุมรรคผลนิพพานก็อย่างเดียวกันอีกเห็นแก่ตัวก็ยังมีกิเลสอยู่แม้ว่าไม่เรียกกันว่าเลวนะเรียกว่าดีเห็นแก่ตัวอย่างดีนี่ก็ยังหนักยังแบกของหนักชั้นดีก็ยังไม่ว่างยังไม่เป็นนิพพานต้องสลัดความเห็นแก่ตัวแม้ที่ชนิดดีพอพูดอย่างนี้คุณก็ควรจะจับช่วยเอาใจความได้ทันทีว่าไอ้เรื่องว่างนั้นต้องอยู่เหนือชั่วและเหนือดีนิพพานนั้นต้องอยู่เหนือชั่วและเหนือดีชั่วก็วุ่นไปตามแบบชั่วดีก็วุ่นไปตามแบบดีถ้าพ้นนั่นนะจึงจะว่างคือเหนือชั่วเหนือดีจะเรียกว่าดีที่สุดก็ได้ถ้าอยากจะดีอยู่แต่เขาไม่เรียกทางธรรมะเขาไม่เรียก
นี่ชั่วไม่เอานี่ดีก็พ้นขึ้นไปแล้วตอนนี้ไม่เรียกว่าชั่วไม่เรียกว่าดีนั่นคือนิพพานคือว่างจากชั่วว่างจากดีว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์สรุปแล้วก็เรียกว่าว่างจากตัวกูของกูดีกว่าไม่มีความหมายมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวกูเป็นของตูของกูนี่ลองเหลือบตาดูตั้งแต่สูงสุดลงมาถึงต่ำสุดนี่มันมีประโยชน์อย่างไรมันมีแต่ความเย็นมีแต่ความเย็นชนิดสูงสุดเย็นชนิดรองลงมาก็ต้องเย็นชนิดต่ำธรรมดาก็เย็นอย่างนั้นแหละทีนี้จะเอากันธรรมดาสามัญละที่เป็นเด็กๆก็ได้โดยเฉพาะเด็กนักเรียนถ้าจิตมันเป็นตัวกูของกูมันก็ดื้อบ้างมันก็ทะเลาะวิวาทบ้างหรือว่ามันร้อนของมันเองมันเกลียดมันกลัวมันตามเรื่องเขาเพราะมันมีอะไรไปทำให้เกิดมันหมายเป็นตัวกูของกูคือจิตไม่สงบไม่เรียบร้อยไม่ราบรื่นไม่เยือกเย็นอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ว่างในบางเวลาเราจะเห็นเด็กมีความสุขสบายเยือกเย็นเพราะมันยังไม่มีอะไรมากระตุ้นให้เป็นตัวกูของกูทีเดียวมันก็ไปเห็นนั่นเห็นนี่ได้ยินนั่นได้ยินนี่ซึ่งมันปรุงความคิดเป็นตัวกูของกูมันก็เกิดเป็นไอ้เด็กอีกคนขึ้นมาเหมือนกับยักษ์มันกับมารร้องจ้าไปก็มีดื้อไม่ยอมอะไรก็มีที่โตขึ้นมามันก็แบบเดียวกันเป็นวัยรุ่นแล้วมันก็จะเริ่มรู้จักตัวกูแปลกออกไปมากขึ้นกระทั่งเป็นหนุ่มสาวเต็มที่มันกำลังหลับตาในเรื่องนี้มันก็มีจิตวุ่นด้วยตัวกูมากแต่เนื่องจากมันอร่อยเพราะมันตรงกับเรื่องกิเลสก็ไม่มีใครรังเกียจมันเรื่องกิเลสเนี่ยคนไม่รังเกียจโดยธรรมดาแล้วเขาไม่รังเกียจกิเลสเพราะมันอร่อยดีคิดดูความโลภก็อร่อยความโกรธก็อร่อยความหลงก็อร่อยสำหรับคนที่ยังไม่รู้อะไรถัดไปจากนี้ก็เป็นผู้สูงอายุเป็นพ่อบ้านแม่เรือนกระทั่งเป็นคนแก่ถ้าเขาไม่รู้จักทำจิตให้ว่างก็ต้องตายเร็วอายุสั้นแต่มันไม่สำคัญเท่ากับที่ว่าตลอดเวลาที่ยังไม่ตายนั้นมันไม่มีความสุขเลยที่นอกจากมีความสุขมันมีความทุกข์ด้วยที่ยิ่งไปกว่าความทุกข์ก็คือว่ามันจะทำอะไรเป็นทุกข์ไปเสียทั้งนั้นไม่ว่าอะไรแล้วจะทำไม่ได้ด้วยต้องการงานที่เป็นหน้าที่ที่ควรจะทำก็ยังทำไม่ได้เรื่องนี้ได้ยกตัวอย่างไว้ให้มากมายแล้วในคำบรรยายหลายครั้งหลายหนที่เกี่ยวกับเรื่องความว่างถ้าเรารู้จักทำจิตให้ว่างแม้ในระดับธรรมดาสามัญนี่เราจะมีจิตที่มีสมรรถภาพพิเศษมีประสิทธิภาพมีสมรรถภาพของมันเป็นพิเศษเมื่อเราจะคิดถ้าเรารู้จักทำจิตให้ว่างซะก่อนเราจะคิดได้ดีถ้าจิตของเรามันกลัดกลุ้มอยู่ด้วยความรักความโกรธความเกลียดความกลัวหัวเสียอะไรอยู่เราคิดไม่ได้เราต้องเอาตัวกูของกูที่กำลังเดือดนี่ออกไว้ซะก่อนมันจิตบริสุทธิ์ว่างแล้วเราจึงคิดมันจะคิดได้ดีที่บางคนมันมีโชคดีมันเป็นนิสัยที่เป็นคนที่จิตวุ่นยากคือตัวกูของกูเกิดยากมันคิดทั้งวันก็ได้มันก็เลยคิดออกเป็นผู้ค้นคว้าเรื่องลึกซึ้งได้คอยสังเกตดูสักหน่อยหนึ่งว่าไอ้คนที่เป็นนักคิดอะไรใน
ชั้นเลิศของโลกนี่อย่าเข้าใจว่าเขามีจิตที่เต็มไปอยู่ด้วยเต็มอยู่ด้วยตัวกูของกูบางคนไม่เข้าใจพูดมันพวกจิตว่างอันธพาลมันพูดว่าถ้าไม่มีความหมายมั่นแล้วมันจะไปคิดทำไมทีนี้เขาไม่ได้คิดด้วยความหมายมั่นเป็นตัวกูของกูก็ทำงานเพื่องานก็ได้ถ้ารู้หน้าที่มนุษย์ต้องทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็มีมันสมองดีก็คิดเรื่อยไปโดยไม่ต้องปรารภตัวกูแต่ว่าปรารภงานทำการงานเพื่อการงานทำหน้าที่เพื่อหน้าที่พวกนี้จึงคิดอะไรออกในเรื่องที่คนธรรมดาคิดไม่ออกเรื่องปรมาณูเรื่องอะไรต่างๆซึ่งเป็นนักคิดค้นมันคิดเนี่ยให้ไปสังเกตศึกษาเอาเองก็ได้ว่าขณะที่คิดนั้นเขาต้องลืมตัวกูถ้าเขาไม่ลืมตัวกูมันจะคิดลึกไม่ได้ถ้ามันจะเป็นห่วงมันจะวิตกกังวลมันจะระแวงอยู่จะคิดไม่ออกแล้วกลัดกลุ้มขึ้นมาก็เลยคิดไม่ออกจะคิดให้ลึกซึ้งแล้วต้องไม่มีอะไรเข้ามาเป็นอุปสรรคแก่ความแจ่มใสเยือกเย็นของจิตใจที่เรียกว่าจิตมันว่างก็จึงคิดได้ดีที่เข้ามาใช้กันในเรื่องโลกนี่ไปอ่านเรื่องของเซนดูว่าเรื่องนักฟันดาบนะเขาฟันดาบได้ดีเพราะเขารู้จักทำจิตให้ว่างเพื่อจะใช้ดาบเขาไม่ได้ไปหมกมุ่นอยู่ที่ว่ากูจะแพ้หรือกูจะชนะทำไปด้วยความฟุ้งซ่านเขาจะมีจิตว่างที่จะใช้ดาบให้ดีนะไอ้ตัวกูไม่รู้อยู่ที่ไหนมันก็เลยเป็นนักฟันดาบที่เก่งและชนะศัตรูได้แต่ทำไปมัวคิดอยู่ว่าจะผิดจะพลาดกูจะแพ้ก็กลัวล่วงหน้าอะไรอยู่นี่มันก็ทำไม่ได้เพราะจิตมันแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายที่เอาไว้เพียงว่าจัดแจกันดอกไม้เนี่ยเขาทำจิตให้ว่างก็จึงจะใส่ลงไปโดยจิตที่ว่างมันก็เป็นในช่อดอกไม้ที่มีรูปมีฟอร์มตลาดและสวยแล้วก็ผู้ที่มีจิตใจว่างด้วยกันก็มองออกว่านี่มันทำได้ด้วยจิตว่างหรือลึกซึ้งทีนี้ที่ง่ายจะต้องเข้าใจง่ายคือง่ายก็อีกก็เราจะทดสอบก็ได้พรุ่งนี้ก็ลองหาก้อนหินเล็กๆมาสักกองหนึ่งมาก็คว้างแม่นที่จุดใดจุดหนึ่งที่อย่าไปคว้างต้นไม้ช้ำไปหมดนะไปคว้างก้อนหินอะไรก็ได้ด้วยจิตชนิดหน่อยที่คว้างแม่นสักทุกทีด้วยจิตที่ทำให้มือไม่สั่นด้วยจิตที่ไม่ฟุ้งซ่านด้วยจิตที่ไม่อยากจะถูกจนเกินไปด้วยจิตที่ไม่กลัวมันจะผิดนั่นมันจึงจะคว้างแม่นเพื่อจะศึกษาเรื่องจิตว่างให้เข้าใจดีขึ้นตรงนี้ก้อนหินมากองแล้วก็คว้างไปเป้าหมายอะไรอันหนึ่งให้มันถูกเป๊กทุกทีจะรู้ว่าทำด้วยจิตว่างคืออย่างไรถ้ามาพะวงถึงความผิดความไม่ถูกหรือความที่จะแพ้หรืออะไรนี้ดูแลยิ่งแล้วจะยิ่งฟุ้งซ่านไม่ได้ผลดีแม้จะยิงหนังสติ๊กยิงปืนยิงมันต้องด้วยจิตว่างเราจะเห็นในคนป่าที่เขายิงแม่นมันทำไปเหมือนกับว่าเครื่องจักรการชำนาญในความปกติของระบบประสาทของจิตต่างๆมันจึงสามารถยิงสัตว์แม่นยิ่งกว่าชาวบ้านโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมันจะฟุ้งซ่านจะคอยละอายล่วงหน้ากลัวเขาจะโห่อะไรในการประกวดแข่งขันต่อหน้าคนที่มาล้อมดูอยู่มากถ้าผู้แข่งขันคนใดมันจิตไม่ว่างมันไปนึกในคนที่คอยดูอยู่เราครับจิตเขาจะโห่นี่ไม่มีทางที่จะชนะการประกวดนั้นได้
เราต้องลืมคือไม่สนใจกับมันนะให้มันว่างจากความหมายแห่งความมีตัวกูที่จะแพ้หรือจะชนะหรือของกูจะได้อะไรมาที่ต้องลืมหมดเกียรติยศของกูต้องลืมหมดตอนนั้นต้องลืมหมดวินาทีนั้นโดยเฉพาะต้องลืมหมดมันจึงจะยิงปืนออกไปถูกหรือว่าอะไรถูกหรือแม้แต่ว่าจะเป็นผู้พูดบนเวทีปราศัยอะไรก็ตามใจถ้าจิตมันไม่ว่างมันจะสมาบ้างมันจะฟุ้งซ่านอย่างโน้นอย่างนี้ให้มันจะถึงกับกลัวหรือก็เหงื่อแตกตัวนึกอะไรไม่ออกเลยตันเลยพูดไม่ออกนึกอะไรไม่ออกนั่นบางทีอย่างจะมีเทศบนธรรมะที่เราจึงมักจะหลับตาเสียจิตมันว่างง่ายก็ว่าไปเหมือนจะเกินจับได้แต่ถ้าจะพูดบรรยายปาฐกถาอย่างนั้นคงทำไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหัวเราะเอาแต่เราก็ต้องรู้จักทำจิตให้ไม่ประกอบอยู่ด้วยไอ้ความรู้สึกที่เป็นเซลฟ์เป็นอีโกอิซึมเป็นอีโกอิสติกคอนเซ็ปต์อะไรก็ตามที่ว่าตัวกูของกูจะนั่นจะนี่จะนั่นต้องไม่มีเราจะพูดมีเหตุผลเราจะนึกได้ดีถ้าเราจะมาพูดเป็นคุ้งเป็นแควเลยก็เรียกว่าพูดหรือแสดงปาฐกถาในกระทำด้วยจิตว่างเป็นอย่างนั้นที่พวกคนอันตรพาลมันฟังไม่ถูกบางทีถ้าจิตว่างก็หลับเลย หรือว่าก็ไม่ทำอะไรเลยมันคนละความหมายว่าง2-3ว่างนี่ระวังให้ดีถ้าเราจะต้องทำงานที่ต้องอดทนมากเหนื่อยมากหรือนานอย่างนี้ต้องพยายามทำจิตให้ว่างให้จนได้ไม่งั้นจะเหนื่อยมากจะเราต้องเดินทางไกลหรือต้องทำอะไรที่มันเหนื่อยมากถ้าจิตมันไปปรารภไปตัวกูเหนื่อยอะไรมันก็เหนื่อยกันใหญ่มันต้องประคองให้มันมีความว่างให้มากยิ่งขึ้นมันจะรู้สึกเหนื่อยน้อยหรือไม่เหนื่อยเลยก็ได้ร่างกายมันจะต้องพักมันก็พักแต่คนมันก็ต้องไม่เดือดร้อนนี่ทางจิตก็เหมือนกันอย่าให้มันรู้สึกเหนื่อยจิตเพราะมันว่างเพราะมันไม่หนักเพราะมันไม่แบกอะไรนั้นเราอาจจะพูดได้เป็นชั่วโมงกันได้จะไม่ค่อยรู้สึกหนักหรือเหนื่อยหรือปวดหัวนี่เพราะมันทำไปโดยไม่รู้สึกหนักเนี่ยคอยเข้าใจประโยชน์ของจิตว่างในทางส่วนตัวเราการงานของเราหน้าที่ประจำวันของเรานี่ก็จะทำได้ดีเราเรื่องส่วนบุคคลเฉพาะคนในหน้าที่การงานของตนนั้นก็จะทำได้ดีแต่ว่าคนธรรมดาเขาฟังไม่ถูกว่าถ้าไม่เห็นแก่ตัวไม่มีความรู้สึกว่าตัวหรือเพื่อตัวแล้วมันจะทำไมมันจะทำได้อย่างไรคำอธิบายมีแล้วบอกแล้วถ้าในจิตว่างนั้นก็คือว่ามันจะทำได้ดีแต่มันไม่มีความทุกข์ด้วยมันเข้าใจผิดเราเองว่าเราต้องหมายมั่นตึงเครียดลงไปเราจึงจะทำได้ที่จริงไม่จริงมันหมายมั่นแต่ทีแรกได้ก่อนหน้านั้นมันหมายมั่นได้ว่าตั้งใจจะทำอะไรคิดให้ดีแต่พอลงมือทำแล้วจิตต้องว่างจากความหมายมั่นอันนั้นให้มันเกิดความเป็นอิสระคล่องแคล่วของมันขึ้นมาจึงจะทำได้ดีน่าจะเด็กเล็กๆจะหัดทำอะไรจะคิดอะไรก็ได้ถ้ามันไปวิตกกังวลอยู่แต่เรื่องจะได้จะเสียจะแพ้จะชนะมันก็ทำไม่ได้ดีมันต้องมีเหลืออยู่แต่ว่าจะทำอย่างไรด้วยสติปัญญาสูงสุดนี่เรื่องส่วนเรื่องของบุคคลก็ต้องเป็น
เป็นอยู่ด้วยจิตว่างอย่างนี้นี่ถ้าว่าเรื่องเกี่ยวกับสังคมที่จะอยู่กันเป็นผาสุกก็ต้องอาศัยความไม่เห็นแก่ตัวความไม่หมายมั่นเป็นตัวเพราะว่าหลักของสังคมจะอยู่เป็นสุขก็ต้องเห็นแก่ผู้อื่นถ้าเราเห็นแก่ตัวแล้วเราก็จะเห็นแก่ผู้อื่นไม่ได้ไอ้หลักของสังคมนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะต้องไม่มีความเห็นแก่ตัวชนิดที่เป็นกิเลสก็มีอยู่ว่าให้เห็นเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วปัญหาทางสังคมจะหมดหายไปทันทีจะรักผู้อื่นจะช่วยผู้อื่นจะไม่เอาเปรียบผู้อื่นจะทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของสังคมมันก็มาอาศัยจิตว่างไม่เป็นตัวกูไม่เป็นของกูมันจะเกิดความรู้สึกว่าทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันได้โดยนี่เรียกว่าจะมีเมตตากรุณาง่ายนี่เรียกว่าส่วนที่จะอยู่ในโลกนี้แท้ๆจะทำงานทำมาหากินมีทรัพย์สมบัติมีอะไรอยู่โลกนี้แท้ๆก็ต้องทำอย่างนี้เมื่อหาเงินก็ต้องหาด้วยความว่างเพราะงั้นจะทรมานมันตกนรกทั้งเป็นเมื่อได้เงินมาเก็บไว้มันก็จะต้องมีจิตที่ปกติที่ไม่หมายมั่นจนนอนไม่หลับไม่มาอยู่บนศีรษะจะกินจะใช้นะก็ต้องได้จิตที่ว่างจากตัวกูของกูมันก็กินถูกต้องตามธรรมชาติพอดีไม่ตักกะไม่หลงไหลไม่ต้องไปอย่างที่เข้าไปกันนั้นเมื่อเรียนก็เรียนด้วยจิตว่างเมื่อทำงานด้วยจิตว่างเมื่อมีเงินก็มีด้วยจิตว่างเมื่อเก็บเงินก็เก็บด้วยจิตว่างเมื่อบริโภคใช้สอยก็ทำด้วยจิตว่างเมื่อจะทำประโยชน์ผู้อื่นก็ทำด้วยจิตว่างนี่เรียกว่าชีวิตประจำวันที่อีกด้านหนึ่งคือตรงกันข้ามก็ถ้าว่ามันมีการต่อสู้ก็อย่าต่อสู้ด้วยความโกรธถ้าโกรธจิตวุ่นก็มีทางพูดผิดทำผิดแม้แต่จะทะเลาะตีวิวาทฟันดาบสู้กันด้วยดาบดวลกันด้วยปืนนี่ก็ตามแต่คนที่มีจิตว่างจะมีสติสัมปชัญญะสุขุมรอบคอบและจะชนะโดยง่ายแม้ว่าเราจะรบกันด้วยปากคือเถียงกันด้วยการโต้วาทีก็ตามแต่คนที่มีจิตว่างนั่นจะทำได้ดีกว่าคนที่โกรธซะแล้วมันไม่มีทางจะทำได้ดีฉะนั้นเราจึงมีคำกลอนปลูกขึ้นสอนให้ท่องกันไว้กันลืมว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างอย่างที่ว่ามาเมื่อกี้นี้จะทำอะไรก็ตามใจมันจึงจะไม่มีความทุกข์จะเป็นผลดีด้วยจะยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้นถ้าเกิดผลขึ้นมาอย่าหมายมั่นเป็นตัวเป็นของกูมันจะนอนไม่หลับมันจะทรมานเอามันจะกัดเอา จะเก็บไว้ที่บ้านหรือฝากธนาคารไว้มันก็ไม่ต้องมีมั่นหมายเป็นของกูก็จัดเก็บถูกต้องรักษาดีแล้วมันไม่ไปไหนเสียนอนหลับสนิทจะดีกว่าไม่งั้นจะเอามาสำหรับเป็นโรคเป็นประสาทยกผลงานให้ความว่างก็ทำด้วยจิตว่างได้ผลมายกให้ความว่างยกให้จิตว่างให้ความว่างแล้วกินอาหารความว่างอย่างพระกินนี่ถ้าต้องมากินมาใช้นี่ก็ต้องกินอย่างพระหรือพระนั้นเขาพิจารณาว่านิสัตโตนิชีโวสุญโญอยู่เหมือนถ้าเคยบวชก็รู้การพิจารณาอาหารที่กินจีวรที่นุ่งห่มเสนาสนะอยู่อาศัยก็ตามต้องมีพิจารณาว่าเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามธรรมชาตินิสัตโตไม่ใช่สัตว์นิชีโวไม่ใช่ชีวะสุญโญว่างนี่พระกินอาหารต้องทำต้องพิจารณาอย่างนี้ถ้าว่าคน
ชาวบ้านจะกินอาหารอย่างนี้ก็เรียกว่ากินอาหารอย่างพระกินกินด้วยจิตที่ว่างไม่จิตไม่ประกอบไปด้วยกิเลสไม่ตะกละไม่มั่นไม่อะไรไม่เป็นธาตุของลิ้นเป็นต้นกินอาหารของความว่างอย่างพระกินนี่ว่าว่างเสร็จสิ้นหรือตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวทีคือตลอดถ้าทำได้อย่างนี้มาก่อนตั้งแต่เกิดมามันว่างจนตายจนเข้าลงว่างมันจะเป็นพระอรหันต์ถ้าทำได้อย่างนั้นเป็นผู้ที่มีจิตว่างตลอดเวลาที่ใช้คำว่าตายหมายความว่าถ้าเราไม่มีความรู้สึกว่าตัวกูไม่ได้มีอยู่ภาษาปรมัตถ์ก็จะให้มีค่าคล้ายๆว่าไม่ได้เหมือนกับว่าตายแล้วเราก็ใช้คำว่าตายแล้วตั้งแต่ก่อนร่างกายตายตัวกูของกูไอ้ผีบ้ากิเลสบ้านะมันตายแล้วจึงเท่ากับไม่มีตัวกูตั้งแต่ก่อนแต่ที่ร่างกายนี่มันจะแตกทำลายลงไปอีกนี่ตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวทีว่าว่างเสร็จสิ้นแล้วในตัวตั้งแต่หัวทีคือทีแรกมานี่เป็นภาษาบ้านปักใต้หน่อยใช้คำว่าหัวทีทีนี้ทางกรุงเทพเราพูดเป็นนะครับว่าหัวทีมีอยู่ในหนังสือต่างๆไปมาดูท่องจำนะมันจะช่วยได้ต้องทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้นกินอาหารทั้งความว่างอย่างพระกินนี่ก็จะตอบคำถามนะถ้างั้นจะเอาอะไรกินถ้ามัวแต่ว่างกันทั้งหมดคนมีจิตว่างว่ากินอาหารทั้งความว่างคืออาหารที่ไม่ได้ถือว่าตัวกูหรือของกูมันก็ว่างเสร็จสิ้นแต่ในตัวว่างเสร็จสิ้นอยู่ในตัวแต่หัวทีนี่มีคำต่อมาผู้ใดว่างได้ดังว่ามาไม่มีข้าวทุกทนหมุนมองสีศิลปะชีวิตชนิดนี้เป็นเคล็ดที่ใครทำได้ไม่ตายเราถือว่าเป็นศิลปะการที่มีชีวิตอยู่อย่างไม่มีความทุกข์เลยที่เราถือเป็นศิลปะแต่มันในระดับสปิริตชัวลไม่ใช่ระดับธรรมดาระดับสูงสุดทางวิญญาณเป็นศิลปะถ้าใครทำได้ก็ได้ผลเป็นสูงสุดคือนิพพานจึงจะเป็นเคล็ดที่ว่าใครทำได้ปฏิบัติได้ก็ไม่รู้จักตายนี่เรียกว่าฝ่ายที่จะไปจากโลกนี้ที่เป็นโลกุตระเหนือโลกไปก็ต้องด้วยจิตว่างก็สำเร็จสูงสุดไปไม่มีความทุกข์เลยที่ว่ายังจะต้องอยู่ในโลกนี้เป็นชาวโลกเป็นโลกียะนี่ก็ต้องอยู่ด้วยจิตว่างแต่มันจึงจะไม่มีความทุกข์เลยนี่ประโยชน์ของจิตว่างพอจะรวบรวมมาให้ฟังได้ในลักษณะอย่างนี้เป็นข้าวยังมีอีกมากมายแต่นี่มันเป็นข้าวหรือเป็นหัวข้อที่ถ้าจับหลักอันนี้ได้ก็จะจับได้หมดได้เองโดยง่ายประโยชน์ของความมีจิตว่างไม่มีตัวกูของกูที่เป็นความโง่ความหลงสำคัญเอาอย่างนั้นแล้วเราก็จะเย็นเป็นนิพพานตามมากระทั่งว่าเย็นถึงที่สุดเด็ดขาดลงไปแล้วทีนี้ก็จะบอกให้รู้ว่าทำไมจะต้องพูดไปถึงนิพพานทำไมไม่พูดแต่เรื่องที่จะอยู่กันที่นี่ในโลกนี้เดี๋ยวนี้หรือว่าในวัยนี้นั่นแหละข้อที่ว่ามันจะรู้พุทธศาสนาหรือไม่มันอยู่ที่นั่นถ้าเราจะเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้องมันจะใช้วิชาความรู้ในทางธรรมไปเอาเปรียบมาอย่างนี้ไม่มีทางที่ทำได้มันไม่ว่างได้แล้วมันจะมีความทุกข์เรื่อยไป
เราจะรู้จักพุทธศาสนาก็ต้องรู้จักที่เป็นหัวใจเป็นตัวจริงพุทธศาสนาเป็นเรื่องอสุญญตาความว่างมุ่งหมายนิพพานที่เราจะมาใช้เป็นเรื่องของคนชาวบ้านนะเพื่ออยู่อย่างนิพพานชั่วคราวไปเรื่อยๆนี่มันก็ต้องหลักเกณฑ์อันเดียวกันขอให้ลองดูเป็นอยู่ด้วยจิตว่างจะทำงานได้ดีจะเป็นอยู่ได้ดีจะอะไรได้ดีไม่มีความทุกข์เลยเหมือนกับอยู่กับพระพุทธเจ้ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจเพราะว่าถ้าไม่มีอันนี้มันก็มีกิเลสถ้าไม่มีกิเลสก็ต้องมีอันนี้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติมันก็ถ้าวุ่นมันก็ไม่ว่างถ้าว่างมันก็ไม่วุ่นมันเป็นเรื่องอัตโนมัตินั้นเราก็ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาพุทธศาสนาโดยเฉพาะก็นึกถึงพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสว่าไอ้พวกฆราวาสทั้งหลายไม่มีเรื่องอะไรดีกว่าเรื่องนี้คือเรื่องสุญญตาก็เป็นอันว่าเป็นเรื่องที่จัดไว้สำหรับฆราวาสโดยตรงด้วยเหมือนกันแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ยืดยาวไปตลอดกาลนานคือฆราวาสเหล่านั้นจะพ้นจากความเป็นฆราวาสจะไปบรรลุนิพพานก็ได้เหมือนกันพอกันทีต้องบอกว่าจิตว่างมีประโยชน์อย่างไรวันหลังก็จะพูดโดยว่าข้อต่อไปว่าทำอย่างไรจิตจึงจะว่างแล้ววันนี้พอกันที